ยทำอย่างนี้ได้ยังไงพี่ต่อ โอ้โห ขอดมหน่อย มันออกสื่อ เราลืม ไม่ได้ ขอโทษ คนเขาก็รู้ว่าเราเป็นอะไรกันหรอก โอ้ยมันเป็นผมอย่างนั้น ออกสื่อ ออกสื่อ อันแน่เขาชอบทำอะไรแบบนี้มากทุกคนเขาชอบแบบว่าเขาชอบโอ้ยหลงเหรอคะหลง เธอคุณเข้ามาดูอุ้ยตายแล้ว เป็นไงล่ะหมาก็เข้ามาเหมือนกัน เอาเนี่ยเต๋อเอาหมาฉันขึ้นมา พิเศษ ดูดิพี่เต๋อมาแล้วผลก็จะดูจะเพิ่มมากกว่า Princess Fiona this is Princess Fiona guys ทุกคนสวัสดีนะคะ อันนี้คือ Princess Fiona นะคะ ลูกสาวคนเล็กของบ้านหลังนี้นะคะ Oh my Princess Fiona Princess ขอบคุณ Fiona เล็ก